วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนยางประตู Lancer EX กันอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีเครื่องมือชุดบล็อกแล้วก็ชุดงัดยางประตูแล้วก็ตัวสำคัญตัวเอกเราก็คือยางประตู Lancer EX คู่นี้ครับที่เราจะเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายชุดบล็อกที่เราเตรียมไว้ก็คือจะมีเบอร์นี้นะครับที่เราจะมาไขน็อตที่ยึดกับบรรพับรถไว้เพื่อที่จะได้ไขออกมาแล้วก็นำยางประตูตัวนี้ออกมาจากตรงนี้ออกมาจากตัวโค้งตรงบรรพับด้วยประตูรถยนต์ครับโอเคเรียบร้อยเรามางัดจิ๊บตัวแรกกันกับยางประตูนะครับโดยใช้เครื่องมือแล้วก็ผ้ารองกันไว้กลัวสีรถเราจะมีเป็นรอยประมาณนี้เมื่อจิ๊บตัวแรกหลุดแล้วก็ไล่ดึงออกมาจากโครงรถตัวนี้ค่อยๆนะครับตัวนี้จะเป็นสีของรถยนต์เราต้องระวังนิดนึงเวลาเราแกะกิ๊บที่หักนี้ก็เราจะมาใช้ครีมตัวนี้ในการที่จะแกะออกมาอีกทีหนึ่งตัวนี้จะประมาณนี้ออกมาหลังจากที่เราได้มีการถอดชิปยางประตูออกหมดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการใส่ยางประตูตัวใหม่แต่ก่อนที่เราจะใส่เราก็จะมีการเช็ดทำความสะอาดขอบประตูเราก่อนพวกฝุ่นอะไรเนี่ยจับให้มันดูสะอาดก่อนที่เราจะติดตั้งเราก็ต้องมาเคลียร์พวกฝุ่นอะไรให้มันออกให้หมดเริ่มใส่กิ๊บตัวแรกที่ยางมุมประตูมุมนี้นะครับกิ๊บจะเป็นตัวสีดำเรากดเข้าไปปุ๊บจากนั้นเราก็จะไล่มาตามตำแหน่งของรูกิ๊บแต่ละรูเราก็จะทำการไล่เลยนะครับตอนนี้ตำแหน่งของรูว่าก็ทำการไขเข้าให้เหมือนเดิมแล้วเราก็จะมาทำการเทสประตูเสร็จสิ้นเมื่อเสร็จการจากการติดตั้งยางประตูรถยนต์เรียบร้อยเราก็จะมาทำการตรวจเช็คว่ายางประตูของเรามีความแน่นหนาแค่ไหนมีอากาศเข้าได้ไหมยางไหมเรามาด้วยการใช้กระดาษ A4 1 ใบสอดเข้าตรงกลางประตูรถยนต์แล้วก็ปิดตอนนี้ลมพัดแรงมากจอสักครู่ปิดเข้าไปแล้วก็ทำการดึงถ้าแน่นแบบนี้แสดงว่ายางประตูของเราโอเคได้มาตรฐานข้างนี้เป็นข้างขวาที่เรายังไม่มีการเปลี่ยนยางเส้นใหม่เข้ามาเป็นยางเส้นเก่าเราจะทดสอบให้ดูว่ามันความแน่นของยางประตูมันเป็นอย่างไงเราสามารถจะดึงได้แบบสบายจะแตกต่างจากข้างที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นี้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง เ
ติดตั้งยางประตูตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบความหนึบความแน่นของประตูกัน